ตอนที่316ชื่อตอนว่าหญิงสาวชุดคลุมปรากฏตัวอีกครั้งหลังจากผ่านไปอีก 2-3 วันในที่สุดหลิงฮั่นก็ได้รับเหรียญตรารับรองการเป็นนักปรุงยาระดับปัตตภีตอนนี้ไม่ว่าจะดูยังไงเขาก็เป็นนักปรุงยาระดับปัตตภีอย่างแท้จริงได้เวลาออกเดินทางแล้วหลิงฮั่นดีดนิ้วและนำพาทุกคนออกจากหุบเขาจันทราร่วงหล่นและมุ่งหน้าไปยังนิกายจันทราเหมันเบื้องหน้าพวกเขาคือภูเขาอันสูงใหญ่ที่แยกอาณาเขตของภูมิภาคเหนือและดินแดนทางเหนืออันโดดเดี่ยวให้แยกออกจากกันทั้งสองอาณาเขตสภาพชั้นบรรยากาศแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงพลังวิญญาณในอาณาเขตบริเวณนี้เข้มข้นกว่าอย่างเห็นได้ชัดครั้งสุดท้ายที่ข้ามาที่นี่คือ17 ปีก่อนกวางหยวนพูดด้วยน้ำเสียงโหยหาภายในดวงตาของเขาสามารถมองเห็นได้ถึงความเจ็บปวดและความเกรี้ยวกราดพี่ชายกวางทั้งที่สภาพแวดล้อมที่นี่สามารถบ่มเพาะพลังได้ดีกว่าแคว้นพิรุณแท้ๆทำไมท่านถึงไปยังแคว้นพิรุณล่ะหลิวอูตงถามด้วยความสงสัยกวางหยวนถอนหายใจและพูดมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะประสบความสำเร็จในภูมิภาคเหนือกวางหยวนสายหัวจริงอยู่ที่พลังวิญญาณในที่แห่งนี้เข้มข้นกว่าแต่หากไม่มีการสนับสนุนจากเม็ดหญ้าจะมีพลังวิญญาณที่เข้มข้นไปก็ไม่ช่วยอะไรภูมิภาคเหนือมีจอมยุทธอยู่มากมายแม้จะเป็นจอมยุทธระดับพ้นจิตวิญญาณก็ไม่สามารถมั่งคั่งได้หากไม่ยอมสร้างผลึกก่อเกิดออกมาขายแต่ถ้าต้องใช้เวลาไปกับการสร้างผลึกก่อเกิดจะเหลือเวลาที่ไหนให้บ่มเพาะพลังภูมิภาคเหนือมีจอมยุทธมากมายถ้าต้องการมีชีวิตที่ดีก็ต้องเป็นระดับแก่นแท้จิตวิญญาณเป็นอย่างน้อยหลิวอูตงและคนอื่นกลายเป็นนิ่งเงียบในแคว้นพิรุณจอมยุทธระดับแก่นแท้จิตวิญญาณคือตัวตนที่ทรงพลังที่สุดใน8 ตระกูลใหญ่ใครจะไปอยากทิ้งชีวิตที่สะดวกสบายเพื่อไปต่อสู้อย่างยากลำบากที่ภูมิภาคเหนือกันยิ่งกว่านั้นภายในแคว้นพิรุณที่จอมยุทธไม่สามารถก้าวข้ามระดับแก่นแท้จิตวิญญาณไปได้ก็เพราะทักษะยุทธที่มีอย่างจำกัดแล้วพวกเขาจะเดินทางไปยังภูมิภาคเหนือทำไมเพื่อหาทักษะบ่มเพาะระดับบุพาภิบาลมาครอบครองงั้นหรอทักษะเหล่านี้ล้วนแต่ถูกรักษาเอาไว้อย่างแน่นหนาโดยขุมอำนาจต่างๆพวกเขาไม่มีทางยอมมอบให้กับคนอื่นเด็ดขาดในหมู่นิกายมากมายของภูมิภาคเหนือนิกายจันทราเหมันตั้งอยู่ใกล้ดินแดนทางเหนืออันโดดเดี่ยวมากที่สุดระหว่างทางหลิงฮั่นหลอมเม็ดยาแปลงโฉมขึ้นมาเป็นจำนวนมากเม็ดยาเหล่านี้ไม่ได้ใช้กลืนลงท้องแต่ใช้ด้วยการนำมาถูใบหน้าพวกมันสามารถใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงใบหน้าต่างๆได้ตามใจชอบแต่เม็ดยาแปลงโฉมสามารถออกฤทธิ์ได้เพียง10 วันและภายใน10 วันนั้นห้ามนำไปสัมผัสกับน้ำอย่างเด็ดขาดไม่เช่นนั้นฤทธิ์ของเม็ดยาจะถูกชำระล้างและใบหน้าที่แท้จริงจะถูกเปิดเผยหลิงฮั่นวางแผนจะเข้าไปยังนิกายจันทราเหมันและสร้างความเสียหายจากภายในเขาจะเข้าไปขโมยสมุนไพรของนิกายและสืบข่าวของมารดาหากโชคดีสมุนไพรอีก2 ชนิดที่เขาต้องการอาจจะอยู่ในนิกายจันทราเหมันก็ได้หากหลอมโอสถฟื้นคืนวิญญาณได้สำเร็จเขาจะกลับไปยังเมืองหมอกเมคาเพื่อรักษารากฐานวิญญาณของบิดาในทันทีหลังจากนั้นเขาจะให้หลิงตงซิงกินเม็ดยาอย่างบ้าคลั่งเพื่อเพิ่มระดับพลังบ่มเพาะนิสัยของชางเย่เป็นเอกลักษณ์เกินไปอายุของกวางหยวนก็เกินกว่าที่นิกายกำหนดหลิวอูตงกับหลี่ซื่อฉางนั้นไม่ต้องการทิ้งหน้าเอาไว้โดยไม่ล้างกว่า10 วันในด้านของชูหูจิ้วนั้นพรสวรรค์ค่อนข้างจะต่ำไปหน่อยดังนั้นหลิงฮั่นจึงตัดสินใจว่าจะให้พวกเขารออยู่ภายนอกนิกายและลงมือคนเดียวหูนิ่วยังเด็กเกินไปไม่มีนิกายไหนต้องการรับสิทธิ์ที่เด็กขนาดนี้เพราะไม่ต้องการคอยดูแลการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กๆและถ้าพลังบ่มเพาะของหูนิ่วถูกเปิดเผยคงจะเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่เมื่อถึงตอนนั้นเฟิงหยางก็จะจำเขาได้ดังนั้นเด็กสาวจึงต้องรอคอยหลิงฮั่นอยู่กับคนอื่นๆเมื่อรถม้ากำลังจะเข้าสู่อาณาเขตของนิกายจันทราเหมันเสียงการต่อสู้ก็ดังขึ้นจากบริเวณข้างๆในไม่ช้าหลิงฮั่นก็มองเห็นหญิงสาวสวมชุดคลุมเดินโซเซมาที่ข้างๆรถม้าของพวกเขาเมื่อนางเห็นรถม้าประกายของความยินดีก็ปรากฏขึ้นที่ใบหน้าของนางพุ่งกระโจนเข้ามาในรถม้าจากด้านหลังในตอนนี้หลิงฮั่นกำลังใช้เม็ดยาแปลงโฉมแต่งหน้าและเปลี่ยนเครื่องแต่งกายอยู่หน้ากระจกหลิวอูตงและคนอื่นๆกำลังอาศัยอยู่ในหอคอยทมินหลิงฮั่นอดที่จะตกตะลึงไม่ได้
เมื่อเห็นคนแปลกหน้าพุ่งเข้ามาในรถม้าเขาตกตะลึงแต่หญิงสาวชุดโครมนั้นตกตะลึงยิ่งกว่านักปรุงยาระดับปัตภีกำลังแต่งหน้าอยู่ที่หน้ากระจกเขาเป็นคนโรคจิตแบบใดกันดูเหมือนเจ้ากำลังจะเข้าใจผิดหลิงฮั่นพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเงียบนางพูดอย่างโหดเหี้ยมและยื่นมือไปคว้าคอหลิงฮั่นช่วยข้าซ่อนตัวไม่เช่นนั้นข้าจะบีบคอเจ้าให้ตายหลิงฮั่นไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเมื่อใดที่นางลงมือเขาสามารถเข้าไปยังหอคอยทมินได้ทันทีคนที่มีสัมผัสสวรรค์ของจอมยุทธระดับสวรรค์เช่นเขาจะเชื่องช้ากว่าระดับแก่นแท้จิตวิญญาณหรอเขาแค่กำลังรู้สึกสงสัยเท่านั้นฟังจากเสียงของนางแล้วนางจะต้องเป็นคนที่เข้าร่วมการประมูลในหุบเขาจันทราร่วงหล่นเมื่อไม่กี่วันก่อนแน่นอนทำไมนางถึงอยู่ที่นี่และทำไมนางถึงต้องต่อสู้จนถึงเมื่อครู่ฝึบจู่ๆรถม้าก็หยุดเจ้าเห็นหญิงสาวชุดคลุมผ่านมาหรือเปล่าเสียงอัญชาราดังขึ้นและสอบถามคนขับรถม้าข้างนอกมันคือชายชราระดับบุพผริบาลที่แข่งประมูลเตาปรุงยากับหญิงสาวที่หุบเขาจันทราล่วงหล่นหญิงสาวชุดคลุมตัวสั่นสัมผัสสวรรค์ของจอมยุทธระดับบุพผริบาลแข็งแกร่งเกินไปหลิงฮั่นยิ้มอย่างสงบนิ่งและกระตุ้นสัมผัสสวรรค์ล้อมรอบหญิงสาวชุดคลุมนี่คือสัมผัสสวรรค์ของจอมยุทธระดับสวรรค์แม้จะเป็นหญิงสาวชุดคลุมหรือชายชราระดับบุพผริบาลก็ไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้ไม่เห็นคนขับรถม้าสายหัวอย่างรวดเร็วชายชราใช้สัมผัสสวรรค์กวาดผ่านรถม้า 2-3 ครั้งแต่ก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงออร่าที่มันคุ้นเคยมันกระทืบเท้าจากไปราวกับสายลมคนขับรถม้าหวาดกลัวจนต้องหมอบคลานอยู่กับพื้นหลิงฮั่นถอนสัมผัสสวรรค์กลับและถามทำไมมันถึงไล่ตามเจ้าฮะทำไมเจ้าต้องอยากรู้ขนาดนั้นหญิงสาวชุดคลุมกล่าวอย่างเย็นชานั่นคือวิธีพูดที่ใช้กับผู้ช่วยชีวิตงั้นเหรอหลิงฮั่นหัวเราะข้าจะตอบแทนบุญคุณที่เจ้าช่วยข้าไว้หญิงสาวชุดคลุมยังคงทำตัวเย็นชาหลิงฮั่นยักไหล่และพูดข้าไม่รู้แม้กระทั่งหน้าตาหรือชื่อเสียงของเจ้าแล้วข้าจะไปตามทวงบุญคุณกับเจ้าได้ที่ไหนหญิงสาวชุดคลุมตอบเมื่อบาดแผลของข้าหายดีข้าจะตามหาเจ้าเองข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าจะทำตามที่พูดหรือไม่หลิงฮั่นไม่รับฟังข้ออ้างใดๆเขารู้สึกสนใจทั้งหญิงสาวชุดคลุมคนนี้กับชายชราระดับบุพผริบาลคนนั้นทำไมทั้งสองจะต้องใช้เงินจำนวนมากซื้อเตาปรุงยาที่เขาเคยใช้ด้วยแต่ในตอนนี้ที่เขาไม่มีพลังมากพอที่จะจัดการกับชายชราบุพผริบาลเพื่อเค้นเอาคำตอบหญิงสาวชุดคลุมที่ได้รับบาดเจ็บคนนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะใช้ให้เป็นประโยชน์ตอนที่317ชื่อตอนว่าสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์หญิงสาวชุดคลุมกัดฟันพูดด้วยความโกรธว่าข้าชื่อมู่เฟยเหยาเจ้าสามารถตามหาข้าได้ที่ภูมิภาคกลางหลิงฮั่นอดที่จะเย้มออกมาไม่ได้ผู้หญิงคนนี้อ่อนไหวต่อการถูกยุแย่นางน่าจะมีอายุไม่มากนักหลิงฮั่นพูดต่อเจ้าปกปิดตัวเองแบบนี้แต่เจ้ายังอยากให้ข้าเชื่อใจเจ้างั้นหรอมู่เฟยเหยายื่นมือออกไปเพื่อที่จะถอดผ้าคลุมออกแล้วแต่แล้วนางก็เค้นเสียงออกมาและพูดว่าข้าเกือบจะตกหลุมพรางคำพูดของเจ้าแล้วเจ้ามันเด็กเจ้าเล่ห์ดวงตาของนางกลายเป็นหนาวเย็นและพูดต่อว่าถ้าเจ้าพยายามยั่วยุข้าอีกระวังตัวข้าจะบีบคอเจ้านั่นขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามีความสามารถที่จะทำแบบนั้นหรือไม่หลิงฮั่นระเบิดความโกรธออกมาและคว้าไปที่ลำคอของมู่เฟยเหยาและตรึงนางไว้กับกำแพงรถม้ามู่เฟยเหยารู้สึกอึดอัดนางเป็นถึงจอมยุทธระดับแก่นแท้จิตวิญญาณและถึงแม้ว่านางจะได้รับบาดเจ็บหนักทำให้พลังต่อสู้ของนางลดลงไปอยู่ที่ระดับห้วงจิตวิญญาณก็ตามนางก็ยังคงแข็งแกร่งกว่าคนที่เป็นเพียงจอมยุทธระดับก่อเกิดธาตุขั้นแรกหลายเท่าและตอนนี้นางถูกหลิงฮั่นสยบด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวแล้วนางจะทำใจเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไรหลิงฮั่นเป็นคนที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อและแข็งแกร่งพอที่จะประมือกับจอมยุทธระดับห้วงจิตวิญญาณขั้น5เจ้ามาจากขุมพลังไหนทำไมเจ้าถึงต้องการซื้อหม้อปรุงยานั้นหลิงฮั่นถามการใช้ผลึกก่อเกิดจำนวนมากมายขนาดนั้นเพื่อซื้อหม้อปรุงยาที่ได้รับความเสียหายและไร้ค่าเขาไม่เชื่อว่านางมาเพื่อเผาเงินเล่นยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเขาเห็นคน2 คนต่อสู้เพื่อแย่งชิงมันมา
ทำไมข้าต้องบอกคนโกหกอย่างเจ้าด้วยมู่เฟยหยางถามอย่างท้าทายเพราะถ้าเจ้าไม่บอกข้าจะตีก้นเจ้าหลิงฮั่นกล่าวด้วยความสงบทำให้มู่เฟยหยางรู้สึกสั่นด้วยความกลัวทันทีนางเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์และยังไม่เคยถูกผู้ใดแตะต้องถ้านางถูกตีก้นจริงแล้วนางจะมีหน้ามีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชายคนนี้ที่มีชื่อเดียวกับจักรพรรดินักปรุงยาเมื่อ10,000 ปีก่อนอย่างไรก็ตามนางกลับหัวแข็งมากยิ่งขึ้นความภาคภูมิใจของนางไม่อาจทำให้นางยอมจำนนได้นางกัดฟันและพูดว่าถ้าเจ้ากล้าที่จะข่มขืนข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไปและจะสังหารเจ้าทุกวิถีทางหลิงฮั่นไม่ได้สนใจคำพูดข่มขู่ของนางตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้วข้าจะพาเจ้าไปที่ไหนสักแห่งที่มีคนพลุกพล่านและข้าจะตีก้นเจ้าต่อหน้าทุกคนมู่เฟยหยางหายใจถี่ขึ้นและพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าเจ้าไม่กล้าเจ้าไม่มีทางกล้าทำแบบนั้นกับข้าเจ้าจะลองทดสอบขีดจำกัดของข้าดูก็ได้หลิงฮั่นกล่าวด้วยความสงบมู่เฟยหยางมองเข้าไปในดวงตาของหลิงฮั่นและเห็นว่ามันเต็มไปด้วยความป่าเถื่อนชายคนนี้ไม่มีความหวาดกลัวหรือความกระวนกระวายอยู่ในใจเลยเขาจะต้องทำตามคำพูดของเขาอย่างแน่นอนมันคงไม่ใช่เรื่องฉลาดที่จะทำให้คนแบบเขาโกรธข้าเป็นศิษย์ของสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์นางสารภาพออกมาเล็กน้อยนั่นเป็นเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่ความลับหลิงฮั่นรู้สึกตกใจขึ้นมาทันทีสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์เหรอสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์เป็นความลับเล็กๆระหว่างเขากับศิษย์ทั้ง4 คนของเขาครั้งหนึ่งพวกเขาเคยคิดจะก่อตั้งขุมพลังหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่าสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์แต่ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการนั้นหลิงฮั่นได้หายตัวไปแล้วภายในโบราณสถานหรือว่าสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์นี้จะถูกก่อตั้งขึ้นด้วยศิษย์ทั้ง4 คนของเขาหลังจากที่เขาตายถ้าเป็นแบบนั้นมันก็มีเหตุผลมากพอที่มู่เฟยเหยาจะเสนอราคาสูงลิ่วเพื่อมอบปรุงยาที่ครั้งหนึ่งเขาเคยใช้มาก่อนแต่ทำไมชายชราที่เป็นจอมยุทธระดับบุพผีบาลนั้นถึงแข่งเพื่อมอบปรุงยานี้ด้วยยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาทั้ง2 คนถึงขั้นต่อสู้กันมันมีเหตุผลอะไรกันแน่มีความเป็นไปได้ว่ามันไม่ได้เป็นเพราะมอบปรุงยานั่นเพียงอย่างเดียวแล้วชายชราเมื่อคู่เขามาจากที่ไหนกันหลิงฮั่นถามเขามาจากสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์ปลอมใบหน้าของมู่เฟยเหยาเต็มไปด้วยความโกรธทันทีมันเป็นพวกหลอกลวงพวกเราจะต้องกำจัดพวกมันทุกคนและไม่ปล่อยให้พวกมันเดินทางไปทั่วโลกภายใต้ชื่อของปรมาจารย์หลิงฮั่นรู้สึกตกใจมากยิ่งขึ้นมันมีสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์อยู่2 แห่งงั้นเหรอมู่เฟยเหยาคิดว่าสมาคมที่ชายชราสังกัดอยู่เป็นของปลอมและบางทีชายชราก็อาจจะคิดว่าสมาคมที่นางสังกัดอยู่เป็นของปลอมดังนั้นทั้ง2 ฝ่ายจึงต่อสู้กันอย่างรุนแรงเพื่อแย่งชิงมอบปรุงยาที่เขาเคยใช้มาครอบครองแต่ปัญหาก็คือเขาตายไปแล้ว10,000 ปีและทำไมพวกเขาถึงเคารพนับถือเขาขนาดนั้นถึงขั้นเสียเงินมหาศาลแบบนั้นเพื่อมอบปรุงยาที่เขาเคยใช้กันหรือว่าทั้ง2 สมาคมน้ำแข็งนิรันดร์นั้นถูกก่อตั้งขึ้นโดยศิษย์ของเขาและมีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาทำให้เกิดความคับแค้นต่อกันและถึงขั้นจะทำลายอีกฝ่ายจากข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขายินดีที่จะจ่ายเงินอย่างมหาศาลเพื่อซื้อมอบปรุงยาที่เขาเคยใช้ทำให้หลิงฮั่นรู้ว่าสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์ทั้ง2นั้นเคารพนับถือเขาเป็นอย่างมากแต่ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมพวกเขาถึงเกลียดชังกันมากขนาดนั้นกันหลิงฮั่นรู้สึกปวดหัวมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาตายที่เป็นเหตุของความขัดแย้งระหว่างศิษย์ของเขาและก่อตั้งสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์ขึ้น2 แห่งเพื่อที่จะทำลายอีกฝ่ายอย่างไรก็ตามทั้ง2 ฝ่ายต่อสู้กันอย่างรุนแรงเพราะคิดว่าอีกฝ่ายเป็นสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์ปลอมและไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าการทำลายอีกฝ่ายแล้วถ้าเขาสารภาพว่าหลิงฮั่นเมื่อ10,000 ปีก่อนคือเขาเองเขาคงจะต้องถูกตราหน้าว่าเป็นพวกหลอกลวงจากสมาคมน้ำแข็งนิรันดร์ทั้ง2 ฝ่ายและบางทีพวกเขาอาจจะพยายามบดขยี้เขาให้กลายเป็นฝุ่นเจ้าไปได้แล้วหลิงฮั่นโยนมู่เฟยเหยาออกจากรถม้าโดยไม่มีท่าทีอ่อนโยนเลยแม้แต่น้อย
มู่เฟยเหยานั่งสั่นอย่างรุนแรงอยู่บนพื้นใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อนางถูกหลิงฮั่นโยนออกจากรถมาแบบนั้นเนี่ยนะชายคนนี้ช่างน่ารังเกียจยิ่งนักอย่าให้นางได้พบเจอเขาอีกครั้งมิฉะนั้นนางจะทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอนมีคำถามเกิดขึ้นมากมายอยู่ภายในหัวของหลิงฮั่นและในที่สุดหลิงฮั่นก็เดินทางมาถึงนิกายจันทราเหมันในตอนนี้ยังคงมีเวลาเหลืออยู่อีก2 วันก่อนที่นิกายจันทราเหมันจะเปิดประตูรับสมัครสิทธิ์สำหรับนิกายใหญ่อย่างนิกายจันทราเหมันประตูหลักของพวกเขาจะปิดในเวลาปกติคนที่จะเข้าหรือออกจากนิกายจะต้องผ่านประตูด้านข้างเฉพาะในกรณีที่มีเหตุการณ์สำคัญเท่านั้นอย่างเช่นการให้ความเคารพต่อบรรพชนของพวกเขาหรือถ้ามีเรื่องสำคัญอย่างเช่นมีคนใหญ่คนโตมาเยี่ยมหรือเปิดรับสมัครสิทธิ์ทุกๆ5 ปีเท่านั้นประตูหลักถึงจะเปิดออกจากระยะไกลประตูหินขนาดใหญ่2 บานปิดกั้นเส้นทางเข้าสู่ภูเขาและมีประตูบานเล็กอยู่ด้านข้างทั้ง2 ฝั่งบานหนึ่งไว้สำหรับเข้าขณะที่อีกบานหนึ่งไว้สำหรับออกและมีผู้คนจำนวนมากอยู่รอบๆพวกมันนี่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งโรจน์ของนิกายจันทราเหมันห่างไกลออกไปมีเมฆและหมอกรอบล้อมภูเขาอยู่เป็นเกลียวราวกับว่าพวกมันเป็นมังกรแม้ว่าจะมีเมืองใหญ่อยู่ใกล้นิกายจันทราเหมันนี่เรียกว่าเมืองลมทะเลแต่มันก็ยังค่อนข้างไกลยิ่งไปกว่านั้นเวลาที่ประตูหลักของนิกายจะเปิดออกเพื่อรับสมัครสิทธิ์นั้นใกล้เข้ามาแล้วดังนั้นจึงมีผู้คนจำนวนมากเลือกที่จะตั้งกระโจมอยู่ใต้ตีนเขาเพื่อรอให้วันนั้นมาถึงนั่นเป็นเพราะนี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากอย่างยิ่งและจะเกิดขึ้นทุกๆ5 ปีเท่านั้นผู้คนที่อยู่ที่นี่ไม่ได้มีแค่รุ่นยาวจากดินแดนทางเหนือโดดเดี่ยวแต่ยังมีรุ่นยาวที่มาจากภูมิภาคเหนืออยู่ด้วยนิกายจันทราเหมันเป็น1 ใน 5นิกายที่ใหญ่ที่สุดของภูมิภาคเหนือดังนั้นถ้าใครสามารถเข้าร่วมนิกายได้นั่นเท่ากับว่าประตูสู่อนาคตอันไร้ที่สิ้นสุดรอคอยพวกเขาอยู่ข้างหน้าดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะดึงดูดรุ่นยาวนับไม่ถ้วนที่มีความฝันแบบนั้นอยู่หากมองลงมาจากที่สูงจะเห็นว่าพื้นที่นั้นอัดแน่นไปด้วยผู้คนทุกที่ที่เขามองล้วนมีแต่ผู้คนเพียงแค่ที่นี่น่าจะมีผู้คนไม่น้อยกว่า100,000 คนแต่เมื่อนึกถึงจำนวนประชากรทั้งหมดในภูมิภาคเหนือจำนวน100,000 คนนั้นค่อนข้างปกติมากแค่9 แคว้นในดินแดนทางเหนืออันโดดเดี่ยวมีผู้คนประมาณ1,000,000,000 คนแล้วและดินแดนทางเหนืออันโดดเดี่ยวนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของภูมิภาคเหนือเท่านั้นหลิงฮานให้คนอื่นรออยู่ที่เมืองลมทะเลและเขามาที่ตีนเขาของนิกายจันทราเหมันเพียงลำพังมันมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการทดสอบที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้อย่างแรกเรื่องรางวัลคนที่ได้รับอันดับ1 ใน 10จะได้รับรางวัลมากมายและรางวัลสำหรับผู้ชนะอันดับ1นั่นก็คืออาวุธวิญญาณที่เรียกว่าเกราะอัศนีอาวุธวิญญาณมีข่าวลือว่าได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณและในประวัติศาสตร์อันยาวนานมันได้รับความเสียหายหนักมากดังนั้นมันอาจไม่ทรงพลังเทียบเท่ากับแต่ก่อนแต่มันก็ยังเป็นสมบัติล้ำค่าอยู่ดีมันคือเกราะอัศนีหลิงฮั่นรู้สึกประหลาดใจมากตอนที่318ชื่อตอนว่าเกราะอัศนีมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่นิกายจันทราเหมันจะยินดีที่จะใช้อาวุธวิญญาณดังกล่าวเป็นรางวัลเพราะผู้ชนะอันดับ1จะกลายเป็น1 ในเสาหลักของนิกายภายในภาคหน้าดังนั้นอาวุธวิญญาณนี้แค่เปลี่ยนเจ้าของและในท้ายที่สุดมันก็จะกลับมาอยู่ในมือของนิกายจันทราเหมันเป็นเกราะอัศนีหลิงฮั่นรู้สึกประหลาดใจมากนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้ยินชื่อของเกราะอัศนีนานมาแล้วในชีวิตที่แล้วของเขาเกราะอัศนีเคยปรากฏออกมาก่อนและเจ้าของมันในตอนนั้นก็คือจักรพรรดิอัศนีจือเสวียนเซียน1 ใน 7จอมยุทธระดับสวรรค์ในชีวิตที่แล้วของเขาแม้ว่าจือเสวียนเซียนจะแข็งแกร่งเป็นอันดับ4ในบรรดาทั้ง7คนในชีวิตที่แล้วของเขาและ3 อันดับแรกที่อยู่เหนือกว่านางนั้นเป็นสัตว์ประหลาดอย่างจักรพรรดิดาบสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งนกอมตะสวรรค์และจักรพรรดิกระบี่ตะวันดังนั้นอันดับ4ไม่ได้หมายความว่านางจะเป็นคนที่อ่อนแอในทางตรงกันข้ามนั้นนอกเหนือจากหลิงฮั่นแล้วพวกเขาทั้ง6 คนล้วนทรงพลังกันทุกคนเหตุผลที่ทำไมจือเสวียนเซียนแข็งแกร่งนั้นก็เป็นเพราะนางสวมเกราะอัศนีเกราะอัศนีนั้นไม่ได้มีแต่พลังป้องกันที่สูงจนน่าทึ่งเพียงอย่างเดียวแต่มันยังสามารถปลดปล่อยสายฟ้าออกมาได้ด้วยเช่นกัน
ซึ่งทำให้นางเป็นอันดับ 4เขาไม่เคยคิดเลยว่าหลังจากผ่านมานาน 10,000 ปีแล้วเกราะอัศนีจะปรากฏออกมาอีกครั้งและตกอยู่ในมือของขุมพลังเล็กๆแบบนี้อย่างนิกายจันทราเหมันหรือว่าจือเสวียนเซียนตายไปแล้วนั่นไม่มีทางเป็นไปได้แม้ว่าจือเสวียนเซียนจะไม่อาจทะลวงผ่านระดับทลายมิติและกลายเป็นพระเจ้าได้แต่นางก็ยังมีนิกายอัศนีศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลังนิกายนั่นเป็นนิกายที่ยิ่งใหญ่และยังคงแข็งแกร่งแม้กระทั่งในปัจจุบันเหมือนกับนิกายดาบสวรรค์และนิกายกระบี่ไร้เทียมทานแล้วพวกเขาจะให้สมบัติอันล้ำค่าตกไปอยู่ในมือของคนนอกได้อย่างไรไม่สิถ้าเกราะอัศนียังคงทรงพลังเหมือนกับแต่ก่อนแล้วนิกายจันทราเหมันยังจะใช้มันเป็นของรางวัลอยู่อย่างนั้นเหรอบางทีมันอาจจะได้รับความเสียหายหนักเกินไปดังนั้นนิกายอัศนีศักดิ์สิทธิ์จึงปล่อยมันไปและไม่มีจอมยุทธที่ทรงพลังคนใดในนิกายจันทราเหมันให้ความสนใจมันแม้แต่น้อยและตัดสินใจใช้มันเป็นแค่ของรางวัลยิ่งไปกว่านั้นท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังคงอยู่ในมือของนิกายจันทราเหมันช่างมันข้าต้องเป็นคนได้มันมาหลิงฮั่นพูดพึมพำกับตัวเองครั้งนี้เขารู้สึกสนใจเป็นอย่างมากแม้ว่ามันจะได้รับความเสียหายหนักก็ตามแต่ยังไงมันก็ยังคงเป็นอาวุธวิญญาณระดับ 9และคุ้มค่าที่เขาจะเคลื่อนไหวครั้งนี้นิกายจันทราเหมันจะรับสิทธิ์ทั้งหมด 10,000 คนและใน 10,000 คนจะมีอัจฉริยะรุ่นยาวของภูมิภาคเหนือนับไม่ถ้วนดังนั้นการที่จะกลายเป็นผู้ชนะจากคนทั้ง10,000 คนเหล่านั้นจึงกลายเป็นเรื่องยากมากยิ่งขึ้นยิ่งไปกว่านั้นเรื่องที่เลวร้ายมากที่สุดก็คือแม้แต่รุ่นยาวของนิกายจันทราเหมันที่มีอายุต่ำกว่า30 ปีสามารถเข้าร่วมการทดสอบนี้ได้เหมือนกันแน่นอนว่าคนเหล่านั้นเข้าร่วมเพื่อรางวัลนอกจากรางวัลของผู้ชนะแล้วอย่างเกราะอัศนีมันยังมีอาวุธวิญญาณอย่างอื่นยานอาคมและเม็ดหญ้าบางอย่างแม้จะเป็นสิทธิ์ของนิกายจันทราเหมันเองพวกมันก็ถือว่าเป็นรางวัลที่น่าดึงดูดเป็นอย่างมากต้องขอบคุณคนที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เฉพาะคนที่มีอายุต่ำกว่า30 ปีเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าร่วมได้รายละเอียดของการทดสอบนั้นแสนจะง่ายทุกคนจะต้องเข้าไปภายในภูเขาอวีหลงและจะได้รับแผ่นป้ายขนาดเล็กใน3 วันสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือแย่งชิงแผ่นป้ายจากผู้อื่นมาหลังจากผ่านไป3 วันนั้นก็จะนับแผ่นป้ายที่ทุกคนครอบครองอยู่และคนที่อยู่ในอันดับ 10,000 คนก็จะสามารถเข้าร่วมกับนิกายจันทราเหมันได้และบรรดาผู้ที่ติดอันดับ1 ใน 100จะได้รับโอกาสเข้าร่วมการทดสอบและคนที่ติดอันดับ1 ใน 10จะถูกคัดออกมาจากการทดสอบที่2นี้พวกเขาทั้ง10 คนจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมและรางวัลสำหรับผู้ชนะก็คือเกราะอัศนีดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของกลยุทธ์เพียงแค่ที่นี่เพียงอย่างเดียวก็มีผู้คนหลายแสนคนแล้วและนี่ยังไม่รวมผู้คนที่รออยู่ในเมืองลมทะเลดังนั้นคนที่จะเข้าร่วมทั้งหมดน่าจะเกิน1 ล้านคนนั่นหมายความว่าจะมีผู้คนจำนวนมากที่ไม่มีคุณสมบัติจะเข้าร่วมเรื่องสำคัญอีกอย่างการทดสอบนี้เป็นเรื่องอันตรายมากนิกายจันทราเหมันไม่กล่าวว่าห้ามทำร้ายกันหรือฆ่ากันเองในระหว่างการทดสอบเมื่อหลายคนรู้เรื่องพวกนี้พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะยอมแพ้หากเป็นแบบนั้นทำไมพวกเขาถึงไม่เลือกที่จะหาผลประโยชน์เพื่อสร้างโอกาสที่จะหากำไรสักเล็กน้อยล่ะเมื่อมีส่วนร่วมในการทดสอบพวกเขาก็จะได้รับแผ่นป้ายมาและหลังจากการทดสอบเริ่มต้นขึ้นพวกเขาก็จะมอบแผ่นป้ายให้กับผู้ซื้อทันทีแล้วค่อยยอมแพ้ดังนั้นเหล่าผู้ซื้อพวกนั้นจึงเริ่มเคลื่อนไหวและติดต่อกับคนอื่นเพื่อหารือเกี่ยวกับราคาแผ่นป้ายสวัสดีน้องชายตัวดำหลิงฮั่นถูกหลายคนเข้ามาทักทายเขาไล่คนที่จะมาขอซื้อแผ่นป้ายจากเขาไปหลายคนแล้วและครั้งนี้มีชายอ้วนที่สวมเสื้อสีทองและอัญมณีมากมายเดินมาหาเขาราวกับว่ากลัวคนอื่นจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนมั่งคั่งดวงตาของหลิงฮั่นกวาดสายตาไปมองชายหนุ่มคนนี้ค่อนข้างร่ำรวยทีเดียวเครื่องประดับสีทองสีเงินและอัญมณีเหล่านั้นเป็นของไร้ค่าในสายตาของจอมยุทธแต่ปิ่นปักผมที่เขาติดอยู่เข็มขัดที่เขาใส่อยู่และดาบที่อยู่ข้างเอวล้วนถูกสร้างมาจากวัตถุดิบที่มีมูลค่าอย่างไม่น่าเชื่อและต้องใช้ผลึกก่อเกิดจำนวนมากเพื่อได้รับมันมาหลิงฮั่นเชื่อว่าแม้กระทั่งสิทธิที่แท้จริงของนิกายจันทราเหมันยังคงเป็นเรื่องยากที่จะได้รับพวกมันมาสักชิ้นหนึ่ง
แต่สมบัติเหล่านั้นกลับเป็นของคนคนเดียวหลิงฮั่นได้เปลี่ยนโฉมหน้าของเขาแล้วเขาจึงกลายเป็นชายหนุ่มตัวดำใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากและค่อนข้างดูธรรมดาดังนั้นตอนนี้เขาจึงเป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นที่สังเกตในหมู่ฝูงชนพี่ชายที่มั่งคั่งอย่างท่านมีอะไรให้ข้าช่วยงั้นหรือหลิงฮั่นถามด้วยรอยยิ้มชายอ้วนยิ้มออกมาด้วยความจริงใจเขายื่นมือออกไปแตะที่ไหล่ของหลิงฮั่นและพูดว่าน้องชายการทดสอบจะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วเจ้าอยากจะติดอันดับ1 ใน 10,000หรือ1 ใน 100ล่ะข้าไม่อาจตอบได้หลิงฮั่นจงใจถอนหายใจออกมาเขารู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่ชายอ้วนคนนี้แท้จริงแล้วไม่ได้มาเพื่อซื้อแผ่นป้ายของเขาฮ่าข้ามีวิธีตราบใดที่เจ้าสามารถจ่ายไว้ชายอ้วนขยับตัวเข้ามาใกล้ๆและพูดเบาๆว่าข้ามีอาวุธวิญญาณที่สามารถใช้กับจอมยุทธระดับก่อเกิดธาตุได้และบางทีอาวุธวิญญาณนี้อาจจะใช้ต่อสู้กับจอมยุทธระดับพ่นจิตวิญญาณได้ด้วยหากอาวุธวิญญาณนี้อยู่ในมือของเจ้าแค่ต้องรอครบ3 วันแล้วค่อยออกมาจัดการคนที่เหลืออยู่และมันจะมีแผ่นป้ายจำนวนมากรอให้เจ้าเป็นคนเก็บโอ้เช่นนั้นข้าคงต้องขอดูเสียหน่อยแล้วหลิงฮั่นกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มมาเราไปคุยกันที่คนน้อยๆเถอะเจ้าไม่อาจจะให้คนอื่นเห็นอาวุธวิญญาณดังกล่าวได้ชายอ้วนกล่าวด้วยท่าทีที่น่าสงสัยพวกเขาทั้ง2 คนเดินไปในที่ลับตาคนชายอ้วนนำลูกบอลสีแดงออกมาและพูดว่าสิ่งนี้เรียกว่าสายฟ้าสว่างล้างปัตตภีแรงระเบิดของมันจะแผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้างดูสิเขาเขย่าลูกบอลไปมาหลายครั้งและโยนมันลงกับพื้นทันใดนั้นก็เกิดการระเบิดขนาดใหญ่ขึ้นและแรงระเบิดมันก็รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อฝุ่นกระจายหายไปชายอ้วนหยิบลูกบอลที่เขาโยนลงบนพื้นก่อนหน้านี้ขึ้นมาและกล่าวด้วยความภาคภูมิใจกับหลิงฮั่นว่าเป็นไงล่ะอย่างไรก็ตามสิ่งนี้มันสามารถใช้ได้แค่10 ครั้งเท่านั้นดังนั้นเมื่อเจ้าได้รับมันไปเจ้าอย่าใช้มันอย่างประมาทหลิงฮั่นยิ้มกว้างออกมาชายอ้วนคนนี้สวมแหวนอยู่และไม่ใช่แหวนธรรมดาแต่เป็นแหวนมิติเมื่อเขาหยิบลูกบอลขึ้นมาเขาเก็บมันเข้าไปในแหวนมิติแล้วและนำลูกบอลลูกอื่นจากภายในออกมาแทนแม้มันจะดูเหมือนกันแต่มันก็เป็นของปลอมชายอ้วนคนนี้คือพวกต้มตุ๋นตอนที่319ชื่อตอนว่านายท่านเปาชายร่างอ้วนมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วหากหลิงฮั่นไม่มีสัมผัสสวรรค์ของจอมยุทธระดับสวรรค์ก็คงไม่สามารถค้นพบแล่เหลี่ยมที่ชายหนุ่มร่างอ้วนใช้มาเลยเพราะว่าข้าถูกใจเจ้าข้าจะขายให้เจ้าเพียง10 ผลึกก่อเกิดชายร่างอ้วนขยับเข้ามาใกล้และยื่นลูกกลมมาทางหลิงฮั่นรับลูกกลมมาและยิ้มงั้นถ้าข้าโยนมันให้ระเบิดใส่ท่านข้าก็จะไม่ต้องจ่ายแม้แต่ผลึกก่อเกิดเดียวเลยละสิชายร่างอ้วนหัวเราะได้พูดน้องชายตัวดำเจ้านี่ช่างมีอารมณ์ขันยิ่งนักหลิงฮั่นสะบัดนิ้วส่งลูกกลมขึ้นโยนไปบนฟ้าอย่างรวดเร็วชายร่างอ้วนเผลอแงนหน้ามองตามลูกกลมที่อยู่บนฟ้าไปตามสัญชาตญาณหลิงฮั่นขยับไปคว้าปิ่นปักผมบนหัวชายร่างอ้วนและพูดด้วยรอยยิ้มข้าไม่ต้องการลูกกลมนั้นข้าเพียงอยากได้ปิ่นปักผมบนหัวของท่านชายร่างอ้วนตกตะลึงและรีบยกมือขึ้นอย่างรวดเร็วพรึบทันใดนั้นรูปแบบอาคมที่ซับซ้อนภายในแขนเสื้อของมันก็ส่องประกายเกิดเป็นแสงสว่างสีขาวออกมาป้องกันมือของหลิงฮั่นร่างของหลิงฮั่นสั่นไหวเล็กน้อยและต้องถอยหลัง2 ก้าวอย่างช่วยไม่ได้มือขวาของเขากลายเป็นรู้สึกด้านชาเล็กน้อยบนฝ่ามือของเขาปรากฏรอยแตกร้าวราวกับใยแมงมุมพร้อมกับโลหิตที่ไหลออกมาแต่เมื่อโคจรคัมภีร์สวรรค์นิรันดร์บาดแผลบนฝ่ามือก็หายไปและกลายเป็นไร้รอยขีดข่วนทันทีเจ้าช่างมีฝีมือยอดเยี่ยมยิ่งนักชายร่างอ้วนได้สติกลับมาและยื่นมือขึ้นไปรับลูกกลมที่หลิงฮั่นโยนขึ้นฟ้าไปเมื่อสักครู่มันคิดจะทำเป็นเท่แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าลูกกลมนั่นกลับไม่หล่นใส่มือมันแต่กลายเป็นหล่นใส่หัวของมันอย่างรุนแรงแทนโอ๊ยมันนำมือกลุมหัวอย่างรวดเร็วภาพลักษณ์อันเคร่งครึมของมันพังทลายลงทันทีหลิงฮั่นหัวเราะดังและพูดจากเครื่องแต่งกายที่ท่านใส่เพียงแค่นิกายทั่วไปคงไม่อาจสรรหามาได้อย่างแน่นอนทำไมท่านต้องมาแกล้งหลอกลวงรุ่นเยาว์ในที่นี่ด้วยข้าไม่ได้หลอกลวงเจ้านะข้าเพียงมีท่าทางที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งแต่ที่จริงแล้วอ่อนแอถ้าไม่มีเครื่องแต่งกายเหล่านี้คอยช่วยเหลือข้าคงถูกปล้นทุกอย่างไปแน่
ชายร่างอ้วนพูดเรื่อยเปื่อยไม่หยุด ข้าจะเรียกท่านว่าอะไรดีหลิงฮั่นแตะไหล่ชายร่างอ้วนแท้ของข้าคือหมานามของข้าคือตัวเปาผู้คนมักจะเรียกข้าว่านายท่านเปาแต่ในเมื่อพวกเราเข้ากันได้เป็นอย่างดีเจ้าสามารถเรียกข้าว่าพี่ชายเปาได้ชายร่างอ้วนพูดน้องชายเปาเข็มขัดของท่านดูไม่เลวเลยในเมื่อพวกเราเป็นพี่น้องกันแล้วทำไมท่านไม่ยกให้ข้าล่ะหลิงฮั่นพูดด้วยรอยยิ้มปัดซบหมาตัวเปากระโจนถอยหลังทันทีเจ้าช่างโลภยิ่งนักเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าต้องจ่ายไปเท่าไหร่เพื่อเข็มขัดชิ้นนี้ยิ่งกว่านั้นข้าคือนายท่านเปาหรือพี่ชายเปาไม่ใช่น้องชายเปาอย่ามัวแต่เสียเวลาอันล้ำค่าอยู่อีกเลยข้าต้องไปหลอกพวกงี่เง่าต่ออีกสักหน่อยเมื่อมันพูดจบหลิงฮั่นก็มองไม่เห็นร่องรอยของมันอีกเลยสีหน้าของหลิงฮั่นกลายเป็นเคร่งขรึมเล็กน้อยชายหนุ่มคนนี้ช่างแปลกประหลาดยิ่งนักตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ว่าจะอะไรที่มันสวมล้วนแต่เป็นอาวุธวิญญาณทั้งสิ้นแถมอีกฝ่ายยังทำให้หลิงฮั่นรู้สึกว่าไม่สามารถมองอีกฝ่ายออกเขาไม่เชื่อว่าจะมีแค่เขาคนเดียวที่สังเกตเห็นว่าตัวร่างกายของหมาตัวเปาถูกปกคลุมด้วยอาวุธวิญญาณแต่ชายร่างอ้วนคนนี้พริ้วไหวราวกับปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำแม้จะเป็นจอมยุทธรุ่นอาวุโสก็ไม่สามารถจับตัวมันมาเพื่อฉกชิงอาวุธวิญญาณได้รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของหลิงฮั่นตอนนี้เขาเปลี่ยนรูปร่างแล้วแม้เขาจะเข้าไปยังหอคอยทมินหรือใช้ดาบกำเนิดมารต่อหน้าผู้คนก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครแต่แน่นอนว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็จะหลีกเลี่ยงที่จะทำเช่นนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการได้รับเกาะอัศนีและสร้างความวุ่นวายให้กับนิกายจันทราเหมันหลิงฮั่นกลับไปยังที่เดิมและตั้งใจจะพักผ่อนสักพักแต่เขาก็เห็นชายหนุ่มชุดม่วงเดินเข้ามาเบื้องหลังของมันมีคนเดินตามอยู่10 กว่าคนท่าทางของมันดูแล้วหยิ่งยโสเป็นอย่างยิ่งเจ้าหนูระหว่างการทดสอบวันพรุ่งนี้จงเข้าร่วมพันธมิตรเจ้าของเราและกลายเป็นลูกสมุนของข้าซะชายหนุ่มชุดคลุมม่วงกล่าวรีบขอบคุณนายท่านเจ้าเสียสิถ้าไม่ใช่เพราะนายท่านคนอย่างเจ้าไม่มีทางผ่านการทดสอบและต้องตายเป็นแน่หนึ่งในลูกสมุนของมันเริ่มพูดประจบเจ้านายเจ้าหนูเจ้ารู้หรือไม่ว่าการรับสมัครสิทธิ์ครั้งนี้มีอัจฉริยะปรากฏตัวกี่คนเจ้ารู้จักจักรพรรดิหอกน้อยหยางชงหรือเปล่าเขาจะเข้าร่วมการทดสอบในวันพรุ่งนี้เหมือนกันแถมยังมีดาบแห่งคุณธรรมไปหมิงอีกเขาคือคนที่ถูกกล่าวว่าสามารถตัดภูเขาได้ด้วยดาบเดียวลูกสมุนอีกคนพูดเสริมถ้าเจ้าพบกับคนเหล่านั้นชะตากรรมของเจ้าก็เหลือเพียงความตายเพราะฉะนั้นพวกเราถึงได้สร้างกลุ่มขึ้นมามีแค่การอยู่ข้างกายนายท่านเจ้าเท่านั้นพวกเราถึงจะมีชีวิตรอดแม้จะติด100 อันดับแรกไม่ได้เพราะมีสิทธิ์ของนิกายจันทราเหมันเข้าร่วมด้วยแต่แค่ติด10,000 อันดับได้ก็พอแล้วหลิงฮั่นหัวเราะและพูดแผนของเจ้าไม่เลวทีเดียวแต่การรวมตัวกันของเศษขยะยังไงก็คงเป็นเศษขยะขอโทษด้วยแต่ข้าไม่คิดจะลดตัวลงไปร่วมมือกับพวกขยะอวดดีเหล่าลูกสมุนตะโกนด้วยความโกรธและเตรียมลงมือกับหลิงฮั่นแต่พวกมันถูกชายหนุ่มชุดม่วงห้ามเอาไว้การลงมือที่นี่ถึงเป็นเรื่องต้องห้ามใครสร้างความวุ่นวายจะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมการทดสอบหรืออาจจะถูกสังหารทิ้งทันทีชายหนุ่มชุดม่วงพูดตำหนิมันหันมามองหลิงฮั่นและแสยะยิ้มเจ้าตัวดำหวังว่าพรุ่งนี้พวกเราจะไม่เจอกันในการทดสอบถ้าข้ามีฉีกกระชากกระดูกของเจ้าออกมาอย่าเรียกข้าว่าเจ้าหลู่แววตาของหลิงฮั่นปรากฏจิตสังหารขึ้นมาเช่นกันเขาพูดออกไปอย่างเย็นชาถ้าเจ้าจงใจใส่หาความตายเองข้าก็ไม่รังเกียจที่จะสังหารพวกเศษขยะทิ้งฮะไปกันได้แล้วเจ้าหลู่นำลูกสมุนเดินจากไปและตามหาคนอื่นมาเป็นลูกสมุนเพิ่มมีผู้คนไม่น้อยที่ฉลาดและเริ่มรวบรวมคนมาเป็นลูกสมุนเพราะอย่างไรหากพวกมันมีคนจำนวนมากคนอื่นๆก็คงไม่กล้าที่จะโจมตีหรือดักปล้นพวกมันหลิงฮั่นนั้นอยู่ตัวคนเดียวจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะกลายเป็นเป้าหมายของคนอื่นมีคนมากมายมาชวนให้เขาเข้าร่วมกลุ่มจอมยุทธระดับก่อเกิดธาตุขั้นหนึ่งนั้นนับว่าไม่ได้อ่อนแอสำหรับในหมู่คนรุ่นยาวที่มาสมัครเข้าสำนักเรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งแกร่งด้วยซ้ำตอนที่320ชื่อตอนว่าช่วยเหลืออย่างลับๆเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้คนอื่นมากวนใจหลิงฮั่นจึงคิดไปยังบริเวณที่มีคนน้อยๆเขาเดินไปเบียดผู้คนเพื่อออกจากบริเวณนี้และหลังจากที่เดินไปสักพักเขาก็ต้องหยุดเขาบังเอิญไปเห็นฉีห่วงเย่เจ้าหวานและสหายเก่าคนอื่นๆจากแคว้นพิรุณช่างเป็นเรื่องบังเอิญยิ่งนัก
ก่อนหน้านี้พวกเขาก็พบกันที่หุบเขาจันทราล่วงหล่นและตอนนี้ยังมาพบกันที่นี่อีกหลิงฮันรู้สึกราวกับตัวเองยังอยู่ในเมืองจักรพรรดิของแคว้นพิรุณทำไมเขาถึงพบผู้คนเหล่านี้ทุกที่เลยน่าเสียดายจริงๆที่หลิงฮันไม่มาด้วยไม่เช่นนั้นด้วยพลังของเขาไม่เพียงแค่จะติด100อันดับแรกแต่อาจจะได้รับอันดับ1ในการทดสอบรอบ2เสียด้วยซ้ำฉี่หงเย่พูดด้วยความรู้สึกเสียดายนั่นสิหมอนั่นเป็นสัตว์ประหลาดที่แท้จริงเห็นได้ว่าเขามีพลังบ่มเพาะอยู่ที่ระดับก่อเกิดธาตุขั้นหนึ่งแต่กับฝืนลิขิตสวรรค์และสามารถสังหารได้แม้กระทั่งจอมยุทธระดับห้วงจิตวิญญาณเจ้าห่านพยักหน้าก่อนหน้านี้เขาเคยคิดว่าตัวเองสูงส่งแม้แต่องค์ชาย3ก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเมื่อเห็นหลิงฮั่นความมั่นใจของเขาก็พังทลายหายไปไม่ต้องพูดถึงหลิงฮั่นเลยแม้แต่เฟิงหยางหยานเทียนเจ้าหรือแม้แต่หูนิวเขาก็ไม่สามารถเทียบได้เชียนหวูหยงสายหัวและพูดนั่นก็ช่วยไม่ได้หลิงฮั่นกับนิกายจันทราเหมันมีความเกลียดชังถึงขั้นที่หากไม่มีฝ่ายใดเสียชีวิตความแค้นก็จะไม่มีวันจางหายแล้วจะให้เขามาเป็นศิษย์ของที่นี่ได้อย่างไรยิ่งกว่านั้นเขายังเป็นถึงนักปรุงยาระดับปัตภีเขาต้องมาเข้าร่วมกับการรับสมัครศิษย์เช่นนี้ด้วยหรอด้วยสถานะของเขานิกายใหญ่ใดจะไม่ต้องการตัวเขาล่ะ นั่นคือเกราะอัศนีเชียวนะมีคำกล่าวว่ามันคือสมบัติที่ตกทอดมาจากยุคโบราณภายในเกราะอัศนีมีทักษะที่สามารถกระตุ้นการทำงานของอำนาจสายฟ้าได้โชคร้ายที่หลิงฮั่นไม่ได้อยู่ที่นี่พวกเราจึงไม่มีใครสักคนที่มีโอกาสคว้ามันมาได้ฉีหวงแย่สายหัวไปมานั่นสิทุกคนก็พยักหน้าเห็นด้วยหลิงฮั่นอดที่จะหัวเราะในใจไม่ได้เขาคว้าอันดับ1มาครองแล้วคนพวกนี้มารู้ทีหลังว่านั่นคือเขาทุกคนจะทำหน้าแบบไหนกันนะช่างน่าขันยิ่งนักจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้นชายหนุ่มสวมชุดคลุมยาวสีดำเดินเข้ามาหูของข้ามีปัญหาหรือเปล่าหรือพวกกบก้นบ่อเหล่านี้กล้าพูดว่าระดับก่อเกิดธาตุขั้นหนึ่งจะได้รับอันดับ1ในการทดสอบนี้ออกมาจริงๆสิ่งที่พวกเราพูดมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าหวานเดินออกมาข้างหน้าตอนนี้เขาคือรุ่นยาวที่แข็งแกร่งที่สุดของแคว้นพิรุณที่อยู่ที่นี่ดังนั้นเมื่อเจอสถานการณ์เช่นนี้เขาจึงต้องเดินออกหน้าถ้าพวกเจ้าพูดเรื่องจริงก็คงไม่มีปัญหาหรอกแต่ประเด็นก็คือพวกเขานั้นคุยโวจนเกินไปจนข้าทนไม่ไหวชายหนุ่มชุดเทาสายหัวพวกเจ้าเรียกคนที่ชื่อหลิงฮั่นมาพบข้าหน่อยเป็นไงข้าเจ้าหงเฉิงผู้นี้จะจัดการมันด้วยมือเดียวให้ดูถ้าต้องการสู้ข้าจะเป็นคนสนองความต้องการของเจ้าเองเจ้าหวานพูดอย่างไร้ความกลัวเพียงแค่ระดับก่อเกิดธาตุขั้น9เจ้าหงเฉิงสยะยิ้มและพูดด้วยความเหยียดหยามข้ามีพลังบ่มเพาะระดับห้วงจิตวิญญาณขั้นหนึ่งพวกเจ้ารู้ถึงความแตกต่างระหว่างข้ากับพวกเจ้าหรือไม่สีหน้าของฉีหวงแย่และคนอื่นๆกลายเป็นแข็งทื่อพวกเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดอย่างลิงฮั่นที่จะสามารถจัดการจอมยุทธระดับห้วงจิตวิญญาณโดยที่ตนเองมีพลังเพียงระดับก่อเกิดธาตุได้พวกเจ้ามาจากดินแดนทางเหนืออันโดดเดี่ยวนี่เองเจ้าหงเฉิงปรบมือและหัวเราะลั่นไม่แปลกใจเลยที่พวกเจ้าไร้ประสบการณ์ที่แท้พวกเจ้าก็เป็นพวกบ้านนอกนี่เองข้าละเบื่อจริงๆที่ต้องลดตัวเองลงมาพูดคุยกับพวกบ้านนอกเช่นนี้ถ้าเกิดใครรู้เข้าพวกเขาต้องหัวเราะเยาะข้าแน่ๆแต่ถ้าพวกเจ้ายังคงมองท้องฟ้าจากก้นบ่ออยู่ก็จงรอจนถึงวันพรุ่งนี้เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะสังหารพวกเจ้าเรียงตัวเลยเมื่อมันพูดจบสีหน้าของมันก็เปลี่ยนเป็นการข่มขู่สีหน้าของฉีหวงเย่และคนอื่นก็กลายเป็นโกรธเกรียวน่าเสียดายที่หลิงฮั่นไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่เช่นนั้นเจ้าหมอนี่จะกล้าทำตัวอวดดีเช่นนั้นเหรอทุกคนล้วนแต่รู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งหลิงฮั่นได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแต่ยิ้มออกมาเล็กน้อยเขาหยิบก้อนหินขึ้นมาจากพื้นและใช้นิ้วดีดมันออกไปเจ้าหงเฉิงสะดุดล้มอย่างฉับพลันมันรีบลุกขึ้นยืนแล้วตะโกนออกไปอย่างเกรี้ยวกราดใครกล้ารอบกัดข้าฉีหวงเย่และคนอื่นๆชะงักไปชั่วขณะแต่เมื่อได้ยินเสียงตะโกนของเจ้าหงเฉิงทุกคนก็หัวเราะออกมาผู้เชี่ยวชาญเจ้าไม่ใช่ว่าเจ้าแข็งแกร่งหรือไงทำไมถึงไม่รู้ล่ะว่าใครเป็นคนลอบจู่โจมเจ้าเท่าที่ข้าเห็นหมอนี่แค่ต้องการคุกเข่าเท่านั้นที่ตะโกนออกมาก็แค่ข้อแก้ตัวผู้เชี่ยวชาญเจ้าอาจารย์ของเจ้าอยู่ที่นี่แล้วมาคุกเข่าอีกครั้งสิ
เจ้าหงเฉิงโมโหจนดวงตาแทบจะระเบิดเปลวเพลิงออกมามันหันไปมองฉีหวังเย่และคนอื่นๆแม้แต่ตัวมันเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าคนกลุ่มเหล่านี้จะสามารถลอบโจมตีมันได้เมื่อมันมองไปรอบๆผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่มีแต่ระดับรวมธาตุระดับก่อเกิดธาตุนั้นมีอยู่น้อยนิดส่วนระดับห้วงจิตวิญญาณมีเพียงมันคนเดียวหรือขาของมันจะเป็นตะคริวกันมันลองก้าวเดินดูแต่เมื่อขาขวาของมันกำลังจะยกเดินขาซ้ายก็กลายเป็นเจ็บปวดและล้มลงไปคุกเข่าอีกครั้งฉีหวงเย่และคนอื่นหัวเราะดังลั่นอีกครั้งแต่ก็ประหลาดใจไปพร้อมๆกัน1 ครั้งอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่จอมยุทธระดับห้วงจิตวิญญาณจะบังเอิญสะดุดล้ม2 ครั้งเหรอต้องมีใครบางคนลอบโจมตีเจ้าหงเฉิงอยู่แน่นอนและคนคนนั้นจะต้องมีพลังสูงส่งจนถึงขนาดหลบซ่อนตัวเองได้อย่างแนบเนียนข้ารับใช้เจ้าจงยืนขึ้นทุกคนไม่ปล่อยโอกาสที่จะได้เยาะเย้ยทิ้งมันไปเปล่าๆเจ้าหงเฉิงลุกขึ้นยืนคราวนี้มันรู้สึกเจ็บปวดอย่างแท้จริงแต่มันลุกขึ้นยืนแล้วก็ต้องล้มลงไปคุกเข่าอีกครั้งมันก้มหัวต่ำลงและเปิดเผยท่าทีหวาดกลัวที่เข่าของมันปรากฏรูที่มีเลือดไหลออกมาซึ่งจะต้องมีบางสิ่งเจาะทะลุกระดูกหัวเข่าของมันอย่างแน่นอนถ้าคนที่ลอบโจมตีต้องการสังหารมันจริงๆไม่ใช่ว่าเขาสามารถสังหารมันได้อย่างง่ายดายโดยการเจาะทะลุหัวกะโหลกของมันงั้นหรอที่นี่มีคนอยู่หลายร้อยหลายพันนิกายจันทราเหมันไม่อาจควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดถ้ามันถูกสังหารด้วยการลงมือเพียงครั้งเดียวและไร้ร่องรอยจะมีใครสามารถหาตัวคนร้ายได้หรือไงแถมถ้าหากมันตายมันจะหาโอกาสแก้แค้นได้อย่างไรเจ้าหงเฉิงไม่ใช่คนโง่มันรีบลุกขึ้นคุกเข่าข้างเดียวผู้อาวุโสผู้เยาว์ไม่เคยรู้เลยว่าเคยไปล่วงเกินท่านเมื่อใดแต่ไม่ว่าข้าจะเคยไปทำอะไรให้ท่านไม่พอใจก็ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยมันหยุดพูดไปชั่วขณะและเมื่อเห็นว่าไม่มีการตอบรับใดๆมันก็พยายามเดินจากไปด้วยขาที่บาดเจ็บครั้งนี้ที่มันลุกขึ้นยืนมันไม่ได้ถูกโจมตีอีกต่อไปและสามารถสงบใจได้เสียทีหลิงฮั่นยิ้มเล็กน้อยเขาจงใจทำให้ขาของเจ้าหงเฉิงบาดเจ็บอย่างน้อยในวันพรุ่งนี้มันก็ไม่สามารถเข้าร่วมการทดสอบได้พวกฉีห่วงเย่ก็จะได้ไม่ต้องไปพบกับมันและถูกสังหาร